ตังเพื่อนก็ต่อมาเสิร์ฟต้าตาชนะแล้วนะคะก็วันนี้มาแบบกองทัพสกุชี่นะคะจะมารีวิวสกุชี่ทั้งหมดที่เรามีนะคะก็จากคลิปนี้นานไปก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะต้องนานอยู่แล้วสกุชี่เรามีแบบเป็น10ชิ้นเลยนะคะไม่ได้นับนะคะแล้วก็แบบโอ้ยไม่รู้อะตอนนี้เราต้องเอาวางไว้ข้างล่างให้หมดเต็มแน่นี่สะสมยังไม่ถึง1 ปีเลยนะเนี่ยเพิ่งสะสม5-6 เดือนเองอะเยอะขนาดนี้เราจำได้เราสะสมตั้งแต่เดือนธันวาปีที่แล้วก็ตอนนี้ก็9 เดือนแล้วเนาะที่เราสะสมยังไม่ถึงปีนึงเราจะมาให้ดูโอ้ยนั่งเวลาเลยเนี่ยเราจะมาให้ดูที่อยู่ในนี้นะคะจะเป็นพวกบันเล็กๆน้อยๆนะคะนี่นะคะจะเป็นบันของเราก่อนนะนี่นะคะจะเป็นบันเล็กๆน้อยๆของเราต้องมาให้ดูทีละชิ้นหรออาจจะไม่ต้องก็ได้เนาะให้ดูแบบคร่าวๆนะมินิมากก็หมดไปแล้วนะคะสำหรับพวกบันเล็กๆน้อยๆของเรานะคะเดี๋ยวเราจะนับว่ามีกี่ชิ้นเราจะนับนะคะว่าทั้งหมดกี่ชิ้น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31โอ้31 ชิ้นเยอะมากถ้าเราแบบเป็นคนที่ชอบสกุชชิ้นเล็กๆนะแล้วก็จะมีเยอะกว่านี้แน่นอนแต่เราไม่ชอบชิ้นเล็กๆนะคะก็ชิ้นแรกนะคะเราจะมาดูอันนี้เลยเราหยิบอันไหนก็เอาวันนั้นเลยเนาะเป็นมะม่วงสีเขียวนะคะนุ่มสโลว์มากๆเลยเนาะเสร็จแล้วตั้งบนโต๊ะนะหรือว่าตั้งบนโต๊ะก่อนแล้วถ้าเสร็จแล้ววางไว้บนพื้นเดี๋ยวเราทำแล้วกันนะคะชิ้นแรกแล้วก็หยิบเป็นอันนี้เลยนี่นะคะเป็นจัมโบ้ปังปอนนะคะแบรนด์เลล่าคุมะนะคะของแท้ค่ะเดี๋ยวเราต้องเอามาตั้งตรงนี้นี่นะคะอย่างต่อไปนะคะจะเป็นนี่เลยเป็นมิกกี้เมาส์นะคะตั้งแล้วกันมันสูงกว่านี้ไม่ได้หรอมันก็จะเป็นปังแผ่นนะคะเป็นรูปดาวนะก็จะเป็นไอศครีมนะคะ ก็จะเป็นแทงเกอร์ไอบลูมนะคะ
ของแท้นะคะลายเส้นนี่ก็จะเป็นเจ้าหมูน้อยแอนนี่นะคะแบรนด์ของ Amore นะคะมีลายเส้นแล้วก็ตรงนี้2ที่เลยนะคะเป็นรุ่นลิมิเต็ดนะคะเพราะว่าที่อะไรนะที่แพ็กเกจมันจะเป็นแบบสีทองสติกเกอร์นะคะนี่ก็จะเป็นกระบอกกระต่ายนะคะสีฟ้าก็จะเป็นบันนะคะหน้าแปลวนะคะสีเขียวเป็นไซส์มีเดียมเนาะก็จะเป็นปังปอนนะคะลายเส้นนะก็จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะคะหน้ายิ้มเนาะอันนี้เพื่อนให้มานะอันนี้นะคะจะเป็นซัมเปอร์บันนะคะที่ทำเองเนาะครึ่งส่วนครึ่งของแองจิโลฟนะคะอันนี้ซื้อเนาะซื้อตอนปิดเทอมประมาณเดือนมีนาเนาะให้กี่ชิ้นละเมื่อกี้31ใช่ไหม32 33 34 35 36 32 33 34 35 36 37 38 39 41 42 นะคะจะเป็นอันนี้เลยจัมโบ้บันนะคะนี่ซื้อมาเอง43นะคะจะเป็นอันนี้เลย44จะเป็นเค้กนะคะ45จะเป็นพีชนะคะ46นะคะจะเป็นจัมโบ้มะม่วงสีเหลือง47นะคะจะเป็นขวดนมสีชมพู48นะคะจะเป็นไอศครีมสีน้ำตาล49จะเป็นสีเขียว50จะเป็นสีฟ้านะ51จะเป็นสีเหลืองและ52จะเป็น52หายอ่ะอันนี้ไงเป็นสีชมพู53นะคะจะเป็นแก้วกาแฟนะคะสีน้ำตาลเด้อ54นะคะจะเป็นเค้กชวานะคะนี่นะคะเค้กชวามีแท็กด้วยนะกินเหมือนแองจี้เลิฟนะคะนี่ก็จะเป็นลายเส้นนะคะลายเส้นเหลือตรงนี้53ใช่ไหม53 54นะคะจะเป็นแองเจิลบันนี่นะคะเจ้าตัวร้ายแปะสติ๊กเกอร์ตรงนี้เราออกไม่ได้นะถ้าออกมาจะคาด55นะคะจะเป็น English Bread นะคะถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ English Bread ของคีบูนะคะ56ก็จะเป็นช็อกโกบาร์นะคะเป็นแบบแป้ง56จะเป็นแมวของแลมเปิลนะคะ57นะคะจะเป็นบันนะคะหน้าแบลเนาะจัมโบ้นะคะ58นะคะโอ้เสียงดังจังจะเป็นเค้กนะคะเค้กสีน้ำตาล59นะคะจะเป็นเค้กสีชมพูสีแดง60นะคะจะเป็นนี่เลยแมวน้ำแก้วกาแฟนะคะ61จะเป็นแมวกวักและ62จะเป็นตาดาฮานามากิเบรดนะคะ63นะคะจะเป็นครัวซอง64นะคะจะเป็นหัวกระต่ายสีเขียว65นะคะจะเป็นหัวกระต่ายสีชมพู66นะคะจะเป็นหัวกระต่ายสีเหลืองและ67นะคะจะเป็นโดนัท
68นะคะจะเป็นแซนด์วิชหน้าออนเซ็นนะคะ69นะคะจะเป็นสตรอเบอรี่สีชมพู70จะเป็นเค้กหัวใจ71จะเป็นส้มอันนี้เราซื้อเองนะ72นะคะจะเป็นสควิชชี่ฟันนะคะซื้อเองเหมือนกัน73นะคะจะเป็นพายคิตตี้อันนี้แม่ซื้อให้นะ74ไหมอ่ะ74นะคะจะเป็นยำโรอันนี้ทำเองนะคะ75นะคะจะเป็นกระดูกไก่นะคะของซันคินะคะซันคิแลนด์จะเป็นลายเส้นเฮ้ยทำไมน้อยอ่ะเดี๋ยวนับอีกทีนะคะก็จะเป็นจัมโบ้แพนด้าบันแล้วค่อยนับอีกทีว่ามีกี่ชิ้นต่อไปจะเป็นฮอทดอกก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรกูได้ทำอ่ะต่อไปก็จะเป็นบานายิ้มต่อไปนะคะจะเป็นแตงโมวอเตอร์เมลอนนี่นะคะจะเป็นเค้กสารุนบาร์ก็จะเป็นเรเบอร์เกอร์แล้วก็จะเป็นแมวน้ำน้อยนะคะน่ารักมากๆเลยสโลว์มากๆเลยนะคะของไม่แท้นะคะกลิ่นหอมมากๆเลยเฮ้ยกลิ่นคุ้นๆนะไม่ใช่อ่ะไม่ใช่ใช่กลิ่นเหมือนนี้แหละค่ะใช่กลิ่นเหมือนแองเจิลบันนี่นะคะตรงนี้สุดท้ายนะคะจะเป็น Little Mermaid นะคะอันนี้เป็นกลิ่น Fish ใช่อันนี้กลิ่นเหมือนสองอันนี้คือแบบนางสโลว์มากนี่ก็จะเป็นลายเส้นนะคะเขียนว่า no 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 บาเสียงกระมาหอนยังจะร้องเพลงสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆก็ได้ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะก็สำหรับวันนี้นะคะเราก็ต้องลาไปก่อนยังไม่ลาจะนับก่อนว่ามีกี่ชิ้น31นะคะเป็นพวกบ้าน32 33 34 35 36 37 38 39 40นี่ไงยังไม่ได้ดูเลย40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 76 77 78 79 80 81 82 84 85ทำไม8585ชิ้นนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนเลยนะคะบ๊ายบาย